เที่ยวบินลึกลับที่914แห่ง OTIN International Airport บทที่ 1 สนามบินที่กำลังจะถูกลืม ปี 2004 สนามบิน OTIN International Airport กำลังจะปิดใช้งานในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า สนามบินแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางหลักของประเทศฟินแลนด์ แต่หลังจากสนามบินใหม่ TIN Central International Airport เปิดใช้งานทุกอย่างก็เริ่มเงียบลง ไฟในอาคารผู้โดยสารเปิดเพียงบางส่วน ร้านค้าหลายร้านปิดไปแล้ว ป้ายไฟกระพริบช้าๆ เสียงประกาศที่เคยดังตลอดวัน ตอนนี้มีเพียงไม่กี่เที่ยวบิน หนึ่งในนั้นคือเที่ยวบินสุดท้ายของวัน Thailand เที่ยวบิน TL 914 บทที่ 2 เที่ยวบินธรรมดา วันที่ 17 ตุลาคม 2004 เวลา 19:12 นาที ผู้โดยสาร 148 คนกำลังรอขึ้นเครื่องบินตา 200 บางคนเป็นนักธุรกิจ บางคนเป็นครอบครัว บางคนเป็นนักเรียน ไม่มีใครรู้ว่านี่จะเป็นเที่ยวบินที่ไม่มีวันไปถึงปลายทาง กัปตันของเที่ยวบินคือ กัปตันอารอนเทล นักบินที่มีประสบการณ์กว่า 18 ปี เขาพูดกับผู้ช่วยนักบิน อีกไม่นานสนามบินนี้ก็จะปิดแล้วนะ ผู้ช่วยนักบินตอบเบาๆ ใช่ครับ เหมือนทุกอย่างกำลังจะหายไป บทที่ 3 การขึ้นบิน เวลา 19:45 นาที หอบังคับการบินอนุญาตให้ TL 914 ขึ้นบิน หอบังคับการ TL 914 อนุญาตให้ขึ้นบินรันเวย์ 2 กัปตัน รับทราบรันเวย์ 2 เครื่องบินเคลื่อนตัวช้าๆ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น และในไม่กี่วินาที เครื่องบินก็ขึ้นสู่ท้องฟ้า ทุกอย่างปกติ บทที่ 4 สิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้น เวลา 19:52 นาที กัปตัน TL 914 กำลังผ่าน 5,000 ฟุตทุกอย่างปกติ หอบังคับการตอบกลับ แต่ทันใดนั้น เรดาร์เริ่มกระพริบ จุดที่แสดงตำแหน่งเครื่องบินเริ่มจางลง เจ้าหน้าที่เรดาร์ขมวดคิ้ว เดี๋ยวนะ จุดนั้น หายไป ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีการระเบิด ไม่มีอะไรเลย เหมือนเครื่องบินไม่เคยมีอยู่ บทที่ 5 สัญญาณสุดท้าย เวลา 20:12 นาที หอบังคับการบินได้รับสัญญาณ เสียงแตกๆดังออกจากลำโพง นี่คือ TL 914 เรายังอยู่ที่นี่ สนามบินยังเปิดอยู่ เสียงเงียบไป เจ้าหน้าที่พยายามเรียกกลับ TL 914 ตอบกลับ ไม่มีเสียงตอบ บทที่ 6 การค้นหา หลายวันผ่านไป ทีมค้นหาถูกส่งไปทั่วทิมเมลเทน แต่ไม่พบอะไรเลย ไม่มีซากเครื่องบิน ไม่มีร่องรอย ไม่มีสัญญาณ เหมือนเครื่องบินไม่เคยขึ้นบิน บทที่ 7 สนามบินที่ถูกทิ้งร้าง ปี 2009 OTIN International Airport ปิดอย่างถาวร ไม่มีเที่ยวบิน ไม่มีผู้โดยสาร ไม่มีเจ้าหน้าที่ มีเพียงความเงียบ แต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรายหนึ่ง รายงานบางอย่าง เวลา 19:53 นาที เรดาร์ในหอบังคับการบิน เปิดเอง และแสดง TL 914 อยู่บนหน้าจอ เหมือนกำลังบินอยู่ บทที่ 8 การค้นพบในปี 2024 20 ปีต่อมา กลุ่มสำรวจเข้าไปในสนามบินร้าง พวกเขาเปิดหอบังคับการบิน ฝุ่นปกคลุมทุกอย่าง แต่เรดาร์ยังทำงาน และในเวลา 19:53 นาที จุดหนึ่ง ปรากฏขึ้น หมายเลข TL 914 หนึ่งในทีมกระซิบ มันยังอยู่ที่นี่ ทันใดนั้น ลำโพงส่งเสียง อนุญาตให้ลงจอด ทุกคนหยุดนิ่ง เพราะไม่มีเครื่องบินบนท้องฟ้า บทสรุป จนถึงวันนี้ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ TL 914 บางคนเชื่อว่าเครื่องบินตก บางคนเชื่อว่ามันหายไปที่อื่น แต่บางคนเชื่อว่ามันยังคงบินอยู่ และกำลังพยายามกลับมา ที่สนามบิน ที่ไม่มีใครใช้อีกต่อไป OTIN International Airport